ในที่สุด Attack on Titan หรือผ่าพิภพไททันก็ได้ปิดฉากลงอย่างบริบูรณ์หลายๆคนอาจมองว่ามันเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบหลายๆคนอาจไม่ถูกใจการกระทำของเอเรนและคิดว่ามันน่าจะจบได้ดีกว่านี้แต่สำหรับตัวผมที่ดูและอ่านเรื่องนี้ก็ต้องขอบอกว่าตอนจบในอนิเมะทำได้ดีกว่ามังงะมากไม่อยากเชื่อว่าแค่การตัดคำพูดประขอบคุณเอเรนของอาร์มินออกไปจะช่วยให้ตอนจบดูดีขึ้นได้ขนาดนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องตอนจบหรือมารีวิวเรื่องแต่อย่างใดผมจะมาพูดถึงมนุษย์ที่เป็นผู้ถูกกระทำที่สุดในโลกไททันนั่นคือชาวเอลเดียและกลุ่มคนที่ถูกกระทำอย่างรุนแรงในโลกจริงของเราก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรามาถกถึงซิมโบลิซึมที่แทบจะทิ่มตาพวกเราก่อนใช่ครับชาวเอลเดียได้แรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์ของชาวยิวจริงไม่ว่าจะเป็นปลอกแขนรูปดาว9แฉกของชาวเอลเดียที่รัฐบาลชาวมาเลย์บังคับให้ประชาชนทุกคนใส่เทียบกับความเป็นจริงที่มีตราดาวส้มของกองทัพเยอรมันที่บังคับให้ชาวยิวทุกคนแปะติดตัวไว้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หรือการที่ชาวมาเลย์บังคับชาวเอลเดียมาเป็นกำลังพลของตนรวมถึงเป็นอาวุธสงครามอย่างการที่ชาวมาเลย์ฉีดน้ำไขสันหลังของยูมิลใส่ชาวเอลเดียในตอนบุกประเทศอื่นหรือการสร้างหน่วยนักรบของมาเลย์เปรียบเสมือนกองทัพเยอรมันที่เกณฑ์ชาวยิวมาเป็นหน่วยซันเดอร์คอมมานโดเพื่อต้อนรับชาวยิวที่โดนพาตัวมาที่ค่ายแล้วให้ดำเนินการรมแก๊สฆ่าชาวยิวด้วยกันเองในค่ายกักกันของตนจากนั้นก็ให้พวกเขาทำลายศพและนำสิ่งของมีค่าภายในตัวศพไปให้กองทัพเยอรมันเพื่อนำไปเป็นสินสงครามต่อไปเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายและผู้กระทำอย่างกองทัพนาซีสมควรโดนประณามทำให้เรื่องถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เพื่อให้พวกเราได้จดจำและเป็นบทเรียนให้พวกเรานำไปแก้ไขแต่เหล่ากลุ่มคนที่ผมจะพูดถึงนั้นพวกเขาเป็นผู้ถูกกระทำระดับรุนแรงมาเป็นเวลานานแต่ว่าประวัติศาสตร์ก็ค่อยๆลืมพวกเขาไปแล้วเนื่องจากชาติพันธุ์ของพวกเขาถูกประณามเป็นอย่างมากจนพวกเขาเลือกที่จะลบประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ของตัวเองเพื่อไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าเป็นคนชาติพันธุ์นี้กลุ่มคนที่ผมจะพูดถึงก็คือชาวแคโก้ชาวแคโก้คือชนกลุ่มน้อยที่ได้รับการดูถูกเหยียดหยามอย่างหนักหลักฐานการมีอยู่ของพวกเขาให้ย้อนกลับไปในช่วงคศ1000โดยพวกเขาเคยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสฝั่งตะวันตกจนไปถึงตอนเหนือของประเทศสเปนการมีอยู่ของพวกเขาแทบจะเป็นปริศนาไม่ค่อยมีหลักฐานความเป็นมาของพวกเขาส่วนวัฒนธรรมก็แทบจะถูกลบหายไปจากประวัติศาสตร์หลักๆอาจเป็นเพราะพวกชาวแคโก้เองก็ไม่ต้องการให้ผู้อื่นรู้ถึงชาติพันธุ์ของตนเพราะอาจตกเป็นเป้าให้ถูกกระทำเหมือนในอดีตอีกแม้ว่าแหล่งกำเนิดของพวกเขาจะเป็นปริศนาแต่หลายๆคนเชื่อว่าพวกเขาคือชาววิสิกอธที่ปฏิเสธการเปลี่ยนศาสนาตามกษัตริย์ในยุคนั้นซึ่งในตอนนั้นพระเจ้าเรคเคเลตที่1กษัตริย์แห่งฮิสปาเนียผู้เป็นราชาของชาววิสิกอธทั้งมวลเลือกที่จะเปลี่ยนศาสนาของตนจากศาสนาคริสต์นิกายแอเรียนเป็นศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกในคศ587นอกจากนี้ก็มีที่มาอีกเยอะแยะที่ถูกแต่งเติมเพื่อส่งเสริมการดูถูกเหยียดหยามและความไม่เท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นการนำศาสนามาเป็นข้ออ้างเช่นชาวแคโก้เป็นลูกหลานของช่างไม้ที่ทำกางเขนมาตรึงพระเยซูคริสต์ในวันประหารหรือชาวแคโก้เป็นลูกหลานของช่างก่ออิฐผู้สร้างวัดของโซโลมอนซึ่งถูกขับไล่ออกจากอิสราเอลโดยพระเจ้าเพราะฝีมืองานช่างไม่ได้เรื่องไม่ว่าที่มาที่แท้จริงจะเป็นเช่นไรการกระทำที่มีต่อชาวแคโก้นั้นก็รุนแรงอย่างมากพวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เลยจะถูกกักกันให้อยู่เฉพาะกลุ่มในเขตที่ไกลที่สุดในหมู่บ้านซึ่งสถานที่เหล่านี้จะถูกเรียกว่าเคสเตียนีและต่อมาในศตวรรษที่16ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเคโกเทอรีจนปัจจุบันถนนบางแห่งที่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวแคโก้ก็ยังถูกตั้งเป็นชื่ออยู่เช่น Impasse de Cargo ในลอเรตPlace de Cargo ใน Roquefort sur Soissons หรือ Place de Cargo ในแซงจีรงที่จริงแล้วชาวแคโก้นั้นไม่ได้มีรูปร่างแตกต่างไปจากชาวยุโรปที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นปัญหาการเหยียดผิวจึงไม่ใช่ประเด็นแต่พวกเขาก็ยังถูกกดขี่ข่มเหงจากการเหยียดทางรูปร่างหน้าตาอยู่และไม่ใช่แค่เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวมันลามไปไกลกว่านั้นชาวแคโก้ไม่มีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองและไม่มีสิทธิ์ทางสังคมใดๆทั้งนั้นพวกเขาต้องสวมตาสัญลักษณ์รูปเท้าห่านสีแดงตลอดเวลาซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้นอกจากจะสามารถจำแนกชาวแคโก้ออกจากผู้อื่นได้แล้วมันยังสร้างข่าวลือต่างๆเพื่อชื่อของพวกเขาเสื่อมเสียอีกไม่ว่าจะเป็นชาวแคโก้นั้นมีเท้าเหมือนห่านถึงได้ใส่สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงตัวเองหรือไม่ก็เท้าของพวกเขาเหมือนเท้าเป็ดห่านมายิ่งซ้ำเติมเรื่องที่ชาวแคโก้ถูกบังคับให้ใส่รองเท้าตลอดเวลาข่าวลือเหล่านี้จึงสร้างความเกลียดชังมากขึ้นไปอีกหลายๆคนอาจสงสัยว่าการสวมอุปกรณ์หรือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกตัวตนมันเป็นการกดขี่ทางสังคมยังไงงั้นผมขอยกเอาสภาพความเป็นอยู่ของชาวเอลเดียซึ่งอยู่ในสถานะใกล้เคียงกันมาเล่าให้ฟังละกันนะครับสมมติว่าคุณคือชาวเอลเดียคนหนึ่งที่อาศัยในประเทศมาเลคุณมีหน้าตาเหมือนชาวมาเลทุกประการแถมวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ก็เหมือนกับชาวมาเลทั่วๆไปแต่ว่าชาวเอลเดียอย่างคุณเป็นกลุ่มคนที่ถูกรังเกียจอย่างมากเพราะบรรพบุรุษของคุณเคยเป็นนักล่าอาณานิคมมาก่อนและประเทศมาเลเองก็เคยเป็นเหยื่อของบรรพบุรุษคุณรัฐบาลมาเลจึงบังคับให้คุณต้องสวมใส่อุปกรณ์ซึ่งจะแสดงตัวตนของคุณว่าคุณเป็นใครเพื่อที่พวกเขาจะได้ทารุณกรรมคุณและเลือกปฏิบัติกับคุณได้
ได้ถูกเพราะถ้าคุณไม่ใส่พวกเขาก็จะแยกไม่ออกว่าคุณเป็นชาวเอลเดียหรือเปล่าการสวมสัญลักษณ์ดาว9 แฉกของชาวเอลเดียและการสวมตาเท้าห่านแดงของชาวแคโก้เป็นเสมือนการชี้เป้าว่าใครคือศัตรูใครสมควรได้รับโทษและใครที่สามารถเอาเปรียบได้เพราะยังไงก็ไม่มีใครเข้าข้างมันอยู่แล้วชาวแคโก้ไม่มีสิทธิ์ทำงานอื่นนอกจากงานช่างไม้ช่างอิฐนักแล่เนื้อและเพชฌฆาตการที่พวกเขาทำงานเพชฌฆาตได้เป็นเพราะว่าพวกเขาโดนจำกัดการทำงานทำไมต้องทำงานเป็นช่างซะส่วนใหญ่พวกเขาจึงสร้างเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งเครื่องมือเหล่านั้นก็ได้พัฒนาต่อเป็นเครื่องมือในการประหารหรือทรมานนักโทษด้วยการที่พวกเขารู้วิธีใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นจึงได้รับอาชีพเพชฌฆาตไปโดยปริยายนอกจากนี้พวกเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงานข้ามเชื้อชาติการฝ่าฝืนกฎนี้คือความตายของพวกเขาแต่สำหรับบางพื้นที่การแต่งงานข้ามเชื้อชาติอาจได้รับอนุญาตแต่คู่สมรสจะต้องถูกตีตราว่าเป็นชาวแคโก้เช่นเดียวกันข้อดีเพียงอย่างเดียวสำหรับชาวแคโก้คือการไม่ต้องจ่ายภาษีใดๆเพราะโดนรังเกียจอย่างหนักนั่นแหละโดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าหากต้องจ่ายภาษีไปแต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้เท่ากับผู้อื่นผมก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายไปทำไมเหมือนกันก็ตลกดีที่ความเกลียดชังของคนมันวนลูปจากการกดขี่มาเป็นความแฟร์ให้กันแต่ก็ว่าไปนั่นเพราะชีวิตของเหล่าชาวแคโก้ก็ยังแย่มากอยู่ดีในเรื่องความเป็นอยู่และการงานของชาวแคโก้นั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมใดๆทั้งสิ้นงั้นอย่างน้อยพวกเขาก็ควรได้รับเสรีภาพในเรื่องความเชื่อใช่ไหมผมก็คงต้องบอกว่าส่วนหนึ่งละกันชาวแคโก้นั้นจะนับถือศาสนาเหมือนกับเหล่าชาวบ้านหรือผู้คนในละแวกนั้นนั่นก็คือศาสนาคริสต์แต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปในโบสถ์ทางประตูหน้าเหมือนกับคนอื่นๆพวกเขาต้องเข้าโบสถ์จากทางประตูด้านข้างซึ่งเป็นประตูที่เตี้ยกว่าทำให้คนที่เข้าประตูนี้ทุกคนต้องก้มหัวการกระทำนี้เป็นเสมือนการบังคับให้ชาวแคโก้รำลึกถึงสถานะทางสังคมของตัวเองนอกจากนี้พวกเขาต้องเข้าโบสถ์อย่างเงียบเชียบพร้อมทั้งนั่งในจุดที่แย่ที่สุดในโบสถ์อีกด้วยความเลวร้ายยังไม่ได้จบแค่เรื่องที่นั่งเท่านั้นในโบสถ์จะมีจุดเจิมน้ำมนต์เฉพาะชาวแคโก้อยู่ซึ่งตำแหน่งอยู่ห่างออกไปจากคนปกติเป็นอย่างมากแล้วก็ตามคาดครับพวกเขาไม่สามารถใช้บ่อเจิมสำหรับคนปกติได้ด้วยความที่ชุมชนมองว่าพวกเขาเป็นเสมือนคนสกปรกที่น่ารังเกียจซึ่งเรื่องการแบ่งแยกนี้ก็ได้นำไปสู่เหตุการณ์อันน่าสลดด้วยในศตวรรษที่ 18 มีกรณีที่ชาวแคโก้ผู้ร่ำรวยคนหนึ่งได้ไปใช้บ่อเจิมสำหรับชาวบ้านเข้าเขาจึงโดนทำโทษโดยการถูกตัดมือทั้งสองข้างแล้วเอามือนั้นไปตอกไว้ที่หน้าประตูโบสถ์เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเมื่อลองเอาพวกเขาไปเทียบกับชาวเอลเดียก็จะเห็นว่ามีอะไรต่างๆที่ใกล้เคียงกันมากชาวแคโก้และชาวเอลเดียโดนบังคับให้ต้องอยู่ในเขตกักกันที่มีเฉพาะกลุ่มคนของตนเองอาศัยอยู่เท่านั้นพวกเขาไม่สามารถแต่งงานหรือมีความรักกับคนชาติอื่นได้พวกเขาต้องสวมอุปกรณ์หรือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสถานะของตัวเองเสมอเพื่อให้เป็นเป้าต่อคนชาติอื่นและสุดท้ายคือพวกเขาต้องตกเป็นเหยื่อมาหลายศตวรรษกว่าชีวิตของพวกเขาจะดีขึ้นในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสฝ่ายปฏิวัติได้พยายามผลักดันเรื่องการต่อต้านความไม่เท่าเทียมของระบบชนชั้นที่มีอยู่ในฝรั่งเศสซึ่งชาวแคโก้เองก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยแถมในช่วงความวุ่นวายของการปฏิวัติชาวแคโก้จำนวนหนึ่งก็ได้ใช้จังหวะนี้บุกเข้าไปในอาคารรัฐและเผาทำลายเอกสารสุติบัตรและข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเองทั้งหมดเพื่อที่ภายในอนาคตพวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติชนและไม่ต้องใช้ชีวิตแบบถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไปแม้การเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันพวกเขายังคงถูกรังเกียจอยู่ต่อหลายศตวรรษแต่ด้วยความที่เอกสารต่างๆได้ถูกทำลายรวมถึงสภาพสังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปวิถีชีวิตของพวกเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันคาดว่าชาวแคโก้ยังคงมีชีวิตอยู่แต่พวกเขาคงจะรู้สึกดีกว่าถ้าพวกเขาอยู่ในสถานะไร้ตัวตนและสิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็เป็นเพียงความทรงจำที่แสนเจ็บปวดจากสิ่งที่พวกเขาเคยพบเจอ